ำทางด้วยความหวังใจชีวิตที่มีแต่ความสดใสด้วยเสียงแห่งปัญญาสวัสดีครับคุณฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับผู้ดำเนินรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom นะครับรายการในโครงการพระธรรมสุภาษิตนะครับซึ่งรายการนี้ผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็กลับมาพบกับคุณฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับพร้อมด้วยวิทยากรประจำรายการของเราซึ่งก็คือดร.จริยาสอนมยุราก็ยังคงอยู่กับเราตรงนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับค่ะสวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะขอบคุณนะครับคุณผู้ฟังสำหรับคำหนุนใจที่ให้การต้อนรับรายการของเราอย่างดีเสมอมานะครับผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอน้อมรับด้วยใจที่ขอบพระคุณและชื่นชมยินดีเลยแหละครับและก็จะพยายามพัฒนาเนื้อหาของรายการให้ดีแล้วก็มีประโยชน์แก่คุณฟังมากยิ่งขึ้นไปนะครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่าอาจารย์มีอะไรจะพูดคุยกับคุณฟังไหมครับในช่วงต้นรายการนี้ครับขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์อาจารย์ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะคุณนนทัศน์ที่สื่อมวลชนเสียงสันติสร้างสรรค์และผลิตรายการที่ตรงใจตรงความต้องการของคุณผู้ฟังค่ะเชื่อว่ารายการแสงแห่งปัญญาเนี่ยจะเป็นรายการที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคุณผู้ฟังและน้องๆให้อยู่บนพื้นฐานด้านคุณธรรมและจริยธรรมค่ะเพราะว่าในรายการของเราจะหยิบยกคำสอนข้อคิดดีๆจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะอาจารย์ครับวันนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์เตรียมหัวข้ออะไรมาพูดคุยให้กับเราฟังบ้างครับค่ะคุณนนทัศน์คะก่อนที่อาจารย์จะพูดถึงหัวข้อในวันนี้นะคะอาจารย์อยากจะถามคุณนนทัศน์ก่อนค่ะว่าอะไรคือสาเหตุหรือพูดง่ายๆนะคะอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณนนทัศน์ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้ค่ะและอะไรที่เรียกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนนทัศน์ต้องตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ต้องรีบมาทำงานไม่ทราบว่าสิ่งนั้นหรือแรงบันดาลใจนั้นคืออะไรคะคุณนนทัศน์โอ้โหอาจารย์ครับผมไม่รู้จะตอบยังไงเลยดีนะครับถ้าให้ตอบด้วยใจจริงๆแล้วก็ผมขอตอบว่าความรักครับเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เช่นผมรักคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านดูแลผมมานะครับก็หวังว่ามีโอกาสจะได้ตอบแทนพระคุณท่านมากเท่าที่จะมากได้นะครับหวังว่าจะทำทุกอย่างให้ท่านมีความสุขครับอาจารย์ค่ะคุณนนทัศน์ไม่ว่าคุณนนทัศน์จะตอบอย่างไรก็ตามนะคะคำตอบของคุณนนทัศน์ก็ล้วนแต่มีประเด็นในเรื่องของความหวังเป็นองค์ประกอบค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องชีวิตกับความหวังค่ะคุณนนทัศน์ถือว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะครับคุณผู้ฟังประเด็นเรื่องราวชีวิตกับความหวังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังอย่างไรเราจะมาฟังจากดร.จริยาในช่วงหน้านะครับแต่ช่วงนี้ช่วงพระธรรมสุภาษิตประจำวันนี้ Proverb of the Day รอคุณผู้ฟังอยู่ขอเชิญรับฟังครับช่วง Proverbs of the Day ปัญญาเป็นต้นไม้แห่งชีวิตแก่ผู้ที่ฉวยเธอไว้บรรดาผู้ที่ยึดเธอไว้แน่นจะสุขสบายจากพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อที่18คุณผู้ฟังครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับเสริมสร้างแล้วก็หนุนใจคุณผู้ฟังมากเลยนะครับในประเด็นของชีวิตกับความหวังนะครับแต่ช่วงนี้เรามาฟังกันดีกว่านะครับว่าน้องๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับการที่เรามีชีวิตอยู่ด้วยความหวังนะครับในช่วงเสียงแห่งความคิดครับช่วงเสียงแห่งความคิดการที่เรามีชีวิตอยู่ด้วยความหวังก็คือเหมือนการที่เรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตถ้าเราไม่มีความหวังหรือจุดมุ่งหมายในชีวิตเราก็จะไม่มีเส้นทางหรือว่าแนวทางที่เราจะปฏิบัติตามสิ่งที่เราต้องการได้มีความหวังมันก็ดีครับเหมือนเราวาดฝันไว้ว่าเราตั้งเป้าหมายว่าจะทำอะไรในชีวิตนะครับแล้วก็แค่ทำทุกวันนี้ให้มันดีแล้วก็ไปถึงความหวังที่เราตั้งไว้ครับส่วนเรื่องเงินทองทรัพย์สินก็ไม่ต้องมีมากแล้วครับแต่ว่าขอให้คนที่เรารักอยู่ข้างๆเราก็พอครับความหวังถ้าเป็นตอนนี้ก็น่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยคือทุกอย่างมันจะแบบสบายไปหมดทุกอย่างมันจะราบเรียบไม่มีการทะเลาะกันของคนรักไม่มีปัญหาทางชีวิตด้านการเงินหรืออะไรสักอย่างเลยค่ะฝากความหวังไว้กับตัวของเราอะค่ะความซื่อสัตย์หรือว่าความ
ความเอาใจใส่ของตนเองไม่ต้องไปฝากไว้กับสิ่งของหรือว่าเงินทองเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตหนูอะฝากไว้กับตัวเองครับไม่พึ่งวาสนาครับเพราะว่าเราจะทำดีทำชั่วก็อยู่ที่ตัวเราครับถ้าเกิดอยากจะได้สิ่งที่ดีๆก็อยู่ที่ตัวเราครับอยากได้สิ่งดีก็ทำสิ่งดีๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังความคิดเห็นของน้องๆในประเด็นของชีวิตกับความหวังนะครับแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้นะครับเขียนจดหมายมาแบ่งปันให้ทีมงานเสียงสันติได้ทราบกันบ้างนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้นะครับโดยสามารถเขียนจดหมายนะครับแล้วส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลข053-242-654นะครับคุณผู้ฟังครับทำไมเราจึงต้องมีความหวังด้วยนะครับแล้วความหวังมีความจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหนเราจะมาฟังคำตอบจากดร.จริยาในช่วงหน้านะครับแต่ช่วงนี้ผมมีบทเพลงเกี่ยวกับความหวังกำลังใจรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับกับบทเพลงที่มีชื่อว่าพรุ่งนี้ครับนำพา
คุณฟังได้รับฟังบทเพลงพรุ่งนี้ขับร้องโดยพี่ปุ๊อัญชลีจงคดิกิจไปแล้วนะครับเป็นบทเพลงที่มีความหมายในการดำเนินชีวิตอย่างมากเลยนะครับให้เรามีชีวิตอยู่กันด้วยความหวังนะครับแล้วก็เป็นความหวังที่ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติอยากจะเห็นคุณฟังผ่านทุกๆปัญหาไปได้โดยมีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้นำทางนะครับคุณฟังครับเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะพบความสุขจะเจอความทุกข์นะครับแต่เราจะไม่หวั่นไม่กลัวนะครับเพราะว่าเรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าคอยอยู่เคียงข้างกับเรานะครับชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจชีวิตที่มีแต่ความสดใสด้วยเสียงแห่งปัญญาครับคุณฟังให้เรากลับมาที่คำถามที่ผมถามดร.จริยาค้างไว้ในช่วงต้นรายการนะครับว่าทำไมเราจึงต้องมีความหวังด้วยนะครับแล้วความหวังมีความจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหนให้เรามาฟังคำตอบจากดร.จริยาครับเรียนเชิญอาจารย์ครับค่ะคุณนนทัศน์คะการที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะทุกคนต่างก็ต้องอาศัยกำลังใจกันทั้งนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นกำลังใจจากตัวเองหรือว่าจากคนรอบข้างนะคะเพราะว่ากำลังใจนั้นน่ะจะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้เรามีชีวิตที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ค่ะในสภาพของสังคมในยุคนี้ซึ่งเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันที่สูงค่ะซึ่งแน่นอนนะคะคุณนนทัศน์สังคมเราปัจจุบันนี้มีผู้คนมากมายค่ะที่เกิดความท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นะคะคุณนนทัศน์คะเมื่อเราขาดกำลังใจก็เท่ากับเราขาดความหวังค่ะไม่รู้ว่าชีวิตจะอยู่อย่างไรอยู่ไปทำไมและก็อยู่เพื่ออะไรดังนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความหวังค่ะเรามีความหวังว่าพรุ่งนี้อะไรๆก็จะต้องดีกว่าเมื่อวานนี้และวันนี้ค่ะถ้าเราไม่มีความหวังในชีวิตก็จะเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่กำลังเหี่ยวแห้งไม่สามารถออกดอกออกใบและอาจจะต้องตายไปในที่สุดนะคะนั่นก็หมายถึงการที่เรามีชีวิตอยู่ไปวันๆโดยไม่มีจุดหมายปลายทางและขาดความชื่นชมยินดีกับความสวยงามของชีวิตค่ะคุณฟังครับสิ่งที่ดร.จริยาได้พูดคุยให้เราได้ฟังก็เป็นประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับว่าเมื่อมีชีวิตก็ต้องมีความหวังนะครับดังคำกล่าวที่ว่า where there is life there is hope นะครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังจะถามเหมือนผมไหมครับว่าแล้วเราจะมอบความหวังของเราไว้กับอะไรและกับใครจะไว้กับทรัพย์สินเงินทองความรู้หรือกับคนที่เรารักที่เราไว้วางใจนะครับอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับผมจะขอให้ดร.จริยาได้มาไขข้อข้องใจกับคำถามนี้ในช่วงหน้านะครับช่วงนี้พบกับบทเพลงที่หนุนใจเรานะครับให้เรามีความหวังด้วยการให้เราลืมเรื่องในอดีตกันนะครับโดยเฉพาะอดีตที่ทำให้เราทุกข์ใจเจ็บปวดบทเพลงจะบอกกับเรานะครับว่าสักวันมันก็จะผ่านไปนะครับและให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับหากวันนี้เธอเหนื่อยจนลุกไม่ไหวกับชีวิตที่เปลี่ยนเกินจะรับได้เกินที่จะยืนหยัดเกินที่จะเข้าใจได้ไว้ว่าเหตุใดจึงถึงเกิดขึ้นกับเธอหากวันนี้ความฝันได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนจากวันที่เคยดูเหมือนยิ่งใหญ่เป็นวันที่ไม่รู้จักวันที่ไม่เคยคาดหวังไว้ว่าชีวิตนี้จะต้องเผชิญแต่สักวันแล้วมันก็ผ่านไปไม่มีเรื่องอะไรใหม่เกิดขึ้นแล้วก็จากไปสักวันน้ำตาจะหยุดไหลสุขทุกข์ร้ายดีเท่าไรสุดท้
ท้ายก็ผ่านไปดังต้นไม้ถูกลิบเพื่อพลีใบดังชีวิตที่พ่ายแพ้เพื่อเริ่มใหม่คนที่ไม่เคยเจ็บคือคนที่ไม่เคยทำสิ่งไหนบอกใจเอาไว้เมื่อต้องเผชิญว่าสักวันแล้วมันก็ผ่านไปไม่มีเรื่องอะไรใหม่เกิดขึ้นแล้วก็จากไปสักวันน้ำตาจะหยุดไหลสุขทุกข์ร้ายดีเท่าไรสุดท้ายก็ผ่านไปบนเส้นทางในชีวิตของเธอจะมีคำตอบรอคอยอยู่เสมอหากเธอนั้นยอมเดินสักวันแล้วมันก็ผ่านไปไม่มีเรื่องอะไรใหม่เกิดขึ้นแล้วก็จากไปสักวันน้ำตาจะหยุดไหลสุขทุกข์ร้ายดีเท่าไรสุดท้ายก็ผ่านไปจะเข้าใจสุดท้ายร้ายดีเท่าไรแค่ไหนก็ผ่านไป ครับคุณผู้ฟังให้เรากลับมาฟังคำตอบจากดร.จริยากับคำถามที่ผมได้ถามทิ้งไว้นะครับว่าแล้วเราจะมอบความหวังของเราไว้กับอะไรหรือกับใครนะครับกับทรัพย์สินเงินทองกับความรู้หรือกับคนที่เรารักหรือว่าไว้วางใจทิ้งไว้กับใครดีครับอาจารย์เรียนเชิญอาจารย์ครับค่ะคุณนนทัศน์คะคนส่วนใหญ่จะฝากความหวังในชีวิตไว้กับทรัพย์สินเงินทองนะคะสิ่งของรอบกายสิ่งต่างๆเหล่านี้มีวันหมดสูญหายไม่ยั่งยืนค่ะเราอาจจะสมหวังกับการมีการได้มาแต่เราก็ไม่สามารถที่จะวางใจได้ว่ามันจะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะบางคนฝากความหวังด้วยการวางใจในความรู้โดยเฉพาะคนที่มีการศึกษาสูงๆเพราะคิดว่าความรู้นั้นจะนำพาพวกเขาให้ประสบความสำเร็จได้ดังที่ตั้งความหวังไว้ค่ะคุณนนทัศน์คะเราอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงค่ะเราต้องแสวงหาความรู้ประสบการณ์อยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เรารู้ในวันนี้อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองจะได้ก้าวให้ทันโลกและทันเหตุการณ์ค่ะหรือแม้แต่คนที่เรารักนะคะคนที่เราไว้วางใจเราจะฝากความหวังในชีวิตไว้กับพวกเขาเหล่านั้นได้ตลอดไปหรือเช่นกันค่ะเราอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่วัตถุสิ่งของที่ต้องเปลี่ยนแปลงน้ำใจคนจิตใจคนก็เปลี่ยนแปลงด้วยค่ะแม้ว่าเขาเหล่านั้นอาจจะดีกับเราตลอดเรื่อยมาแต่วันหนึ่งเขาก็ต้องตายจากเราไปค่ะอาจารย์ครับผมว่าคุณผู้ฟังคงอยากจะทราบแล้วก็รอฟังคำตอบจากอาจารย์กันอยู่นะครับว่าใครหรืออะไรล่ะครับที่เราจะฝากความหวังในชีวิตของเราไว้ให้ถ้าไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองความรู้หรือแม้แต่คนรักนะครับอาจารย์ค่ะคริสตชนเราเชื่อว่ามีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะยึดไว้ให้เป็นความหวังในชีวิตของเราได้โดยเราจะไม่มีความกลัวในการดำเนินชีวิตไม่ว่าสภาพสังคมหรือโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหากวันนี้นะคะชีวิตของเราขาดกำลังใจหมดหวังในชีวิตจากวัตถุสิ่งของเงินทองลาภยศความรู้คนรัก
ให้เราใช้โอกาสนี้ค่ะพึ่งพาผู้ที่ทรงสร้างเรามาผู้ที่ประทานชีวิตร่างกายและจิตวิญญาณให้กับเรานะคะแม้ว่าเราจะไม่สามารถสัมผัสท่านผู้นี้ได้ในฝ่ายร่างกายแต่เราก็สามารถสัมผัสท่านได้โดยทางจิตวิญญาณค่ะโดยความเชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราและจะอยู่กับเราตลอดไปค่ะพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะให้เราดำเนินชีวิตด้วยความหวังและเป็นความหวังใจในองค์พระเจ้าผู้ที่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะคุณนนทัศน์คะวันนี้อาจารย์ขอจบด้วยคำสอนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์เช่นเคยนะคะที่กล่าวไว้ว่าจิตใจของข้าเอ๋ยฉะไหนเจ้าจึงฝ่ออยู่ฉะไหนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในจงหวังในพระเจ้าเพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีกผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดคุณผู้ฟังครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อคิดของดร.จริยาที่นำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับซึ่งผมมองว่าคุณผู้ฟังก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถพบกับดร.จริยาได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์คงจะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับค่ะสวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะครับคุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญาของเรานะครับมีความยินดีครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตกับความหวังเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับซึ่งดร.จริยาสอนมยุราก็พร้อมที่จะตอบทุกคำถามที่คุณผู้ฟังเขียนเข้ามานะครับและทางทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติของเราก็ยังมีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงของที่ระลึกที่น่ารักส่งกลับไปให้คุณผู้ฟังด้วยนะครับพร้อมบทเรียนทางไปรษณีย์ด้วยนะครับที่มีความหมายต่อชีวิตแล้วก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสามารถเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือสะดวกโทรศัพท์เข้ามาหาเราก็ได้นะครับที่หมายเลข0532426654นะครับย้ำอีกครั้งนะครับที่หมายเลข0532426654นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom แล้วนะครับผมและทีมงานเสียงสันติขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าแห่งความหวังจงสถิตอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีครับในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทางไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไปพระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกลแค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์เมื่อชีวิตมีปัญหาเมื่อพายุโถมเข้าใส่ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งให้ต้องเดินอยู่ลำพังชีวิตคือความหวังในพระองค์เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลงพระองค์จะดูแลไม่ห่างไกล
ปัญหา